เวลานักปฏิบัติธรรมคุยกันเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่าวิปัสสนาญาณหรือญาณ16ใช่ไหมครับคือหลายคนพยายามนั่งสมาธิอย่างเอาเป็นเอาตาย เพราะแบบอยากได้ญาณนั้นอยากได้ญาณนี้ แต่รู้ไหมครับว่าคำสอนดั้งเดิมในพระไตรปิฎกเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราอยากได้ญาณนะครับแต่สอนให้เราสร้างเหตุแห่งญาณต่างหากใช่ค่ะ คือเรื่องนี้เป็นจุดที่หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยนะคะ ครับและในการเจาะลึกข้อมูลซีรีส์ The Masters Decoded ของเราครั้งนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงตอนที่11ของเนื้อหาจากซีรีส์วิปัสสนาภาวนาในพระไตรปิฎกของดร.สุพีทุมทองแล้วนะครับวันนี้ภารกิจของเราคือจะพาทุกท่านไปถอดรหัสความลับเรื่องลำดับปัญญาญาณมาเช็คกันเลยครับว่าปัญญาที่เกิดจากการฟังการคิดและการดูจิตจริงๆเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วก็สิ่งที่เราเรียกว่าญาณหรือตัวรู้สภาวะความจริงเนี่ยมันมีกี่ระดับกันแน่ คือเราจะมาแกะข้อมูลกันแบบบรรทัดต่อบรรทัดเลยค่ะ เพื่อให้คนฟังเลิกสับสนกับชื่อญาณมากมายแล้วมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของปัญญากันอย่างเป็นระบบเลยค่ะ เอาล่ะครับไปถอดรหัสพร้ำกันเลยดีกว่าเริ่มประเด็นแรกกันเลยนะครับคือเรื่องมายาคติของความอยากเนี่ยแหละครับเวลามีคนไปปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกว่าโหฉันอยากได้ญาณจังเลยก็มักจะมีคนคอยเตือนว่าห้ามอยากนะยิ่งอยากญาณยิ่งไม่เกิดอืมคุ้นๆใช่ไหมคะคำนี้คุณมากครับกลายเป็นว่านักปฏิบัติก็เลยต้องไปนั่งกดข่มความอยากของตัวเองเอาไว้ซึ่งมันเกรงไปหมดเลยแต่จากข้อมูลที่เราไปเจาะลึกมาเนี่ยชี้ให้เห็นว่าความอยากหรือไม่อยากมันไม่ใช่ปัจจัยชี้วัดเลยใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะ คือมันไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ ปัจจัยที่แท้จริงเนี่ยมันคือตัวเหตุต่างหากค่ะ คือถ้าเราสร้างเหตุครบถ้วนนะคะ สภาวะมันก็ต้องเกิดของมันเองโดยธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าตอนนั้นเราจะอยากหรือไม่อยากก็ตาม มันเป็นกลไกตามเหตุและผลเลยค่ะ อ๋อคือความอยากไม่ได้มีผลไปเร่งหรือไปเบรกมันเลยถ้าเหตุครบผลก็เกิดใช่ค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งในประเด็นนี้ก็คือ เราต้องมาทำความเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าปัญญาหรือญาณกันใหม่ค่ะ คือในทางอภิธรรมเนี่ยปัญญาจัดเป็นสภาวธรรมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเจตสิกค่ะเจตสิกมันคืออะไรนะครับอธิบายง่ายๆ คือมันเป็นนามธรรมที่ประกอบเข้ากับจิตค่ะทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตให้เกิดความรู้ความเข้าใจตามความเป็นจริงลองนึกภาพแบบนี้นะคะว่าจิตของเราคือหน้าจอคอมพิวเตอร์เปล่าๆเจตสิกก็เหมือนโปรแกรมที่ถูกรันขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงทีเนี้ยตัวปัญญาเนี่ยมันคือสภาวะธรรมตัวเดียวกันมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะอืมคือมันเป็นตัวเดิมตลอดใช่ค่ะเป็นตัวเดิมเลยแต่พอปัญญาตัวเนี้ยมันค่อยๆเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นมันก็ต้องไปสวมบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะไปรับรู้อารมณ์หรือสภาวะที่มันละเอียดลึกซึ้งขึ้นคัมภีร์ก็เลยตั้งชื่อเรียกสภาวะนั้นๆแตกต่างกันออกไปค่ะอ้าวแสดงว่าชื่อที่ต่างกันไม่ได้แปลว่าเป็นคนละตัวกันสิครับเป๊ะเลยค่ะบางทีก็เรียกว่าปัญญาบางทีก็เรียกว่าญาณหรือเรียกว่าวิชาแต่รากฐานมันคือเจตสิกตัวเดียวกันเลยค่ะเหมือนคนคนนึงนะคะตอนเด็กเราอาจจะเรียกเขาว่านักเรียนใช่ไหมคะครับพอโตมาไปรักษาคนเราก็เรียกเขาว่าคุณหมอพอไปว่าความในศาลเราก็เรียกว่าทนายความคือความรู้ความสามารถเขาเปลี่ยนไปตามหน้าที่ที่ซับซ้อนขึ้นแต่เอาจริงๆก็คือคนคนเดียวกันที่เติบโตขึ้นนั่นแหละค่ะ โอ้โหเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับคือเรามานั่งแกะเรื่องนี้กันเนี่ยมันทำให้เห็นว่าถ้าปัญญามันคือธรรมชาติที่ต้องเติบโตขึ้นตามการสร้างเหตุการที่เราไปนั่งหลับตาแล้วมัวแต่พะวงว่าเมื่อไหร่วิปัสสนาญาณมันจะเกิดสักทีนะมันก็ฟีลแบบคนอยากถูกรางวัลที่1แต่ไม่ยอมเดินไปซื้อลอตเตอรี่อะครับใช่เลยค่ะมัวแต่นั่งสวดมนต์ภาวนาให้เงินหล่นทับถูกครับซึ่งมันขัดกับหลักเหตุและผลแบบสิ้นเชิงเลยสำหรับผู้ฟังที่อาจจะเคยรู้สึกท้อแท้กับการปฏิบัตินะครับผมว่าข้อมูลนี้คือจุดปลดล็อกเลยนะคือแปลว่าเราไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งลี้ลับหรือรอดดวงอะไรเลยแค่กลับมาโฟกัสตรวจสอบดูว่าเราสร้างเหตุและเงื่อนไขต่างๆครบถ้วนหรือยังแค่นั้นเองเห็นด้วยมากๆค่ะเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการนั่งรอผลไปสู่การสร้างเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบจริงทีนี้ครับคำถามต่อมาคือถ้าความอยากไม่ใช่ตัวจุดประกายแล้วต้นเหตุแรกสุดที่จะทำให้ปัญญาตัวเนี้ยเริ่มทำงานในระบบของพุทธศาสนามันต้องเริ่มจากอะไรครับๆเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะคือในคัมภีร์วิพังค์เนี่ยได้แบ่งแหล่งกำเนิดของปัญญาออกเป็น3ระดับอย่างชัดเจนเลยนะคะระดับแรกสุดเรียกว่าจินตามยปัญญาค่ะ จินตามยปัญญาเอ่ออันนี้คือปัญญาแบบไหนครับ
เป็นปัญญาที่เกิดจากการขบคิดและค้นพบความจริงได้ด้วยตัวเองล้วนๆเลยค่ะคือต้องไม่มีใครมาสอนเลยซึ่งระดับนี้ข้อมูลระบุชัดเจนว่าเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้นค่ะอ๋อคือระดับเรานี้ตัดข้อนี้ทิ้งไปได้เลยใช่ค่ะเราทำเองไม่ได้แบบนั้นแน่ๆค่ะทีนี้ระดับที่2ก็คือสุตตัมมยปัญญาค่ะอันนี้คือปัญญาที่เกิดจากการฟังการศึกษาข้อมูลหรือการรับเอาความรู้จากผู้ที่ค้นพบมาแล้วมาใส่ในหัวเราและระดับสุดท้ายระดับที่3คือภาวนามยปัญญาค่ะซึ่งเป็นปัญญาที่เกิดร่วมกับสมาธิหรือการลงมือปฏิบัติจนไปเห็นสภาวะตามความเป็นจริงค่ะเดี๋ยวนะครับถ้าทั้งหมดนี้มันหมายความว่าสำหรับสาวกอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยจุดเริ่มต้นมันต้องไปตกอยู่ที่ระดับที่2คือสุตตมยปัญญาหรือการฟังก่อนเสมอเลยใช่ไหมครับใช่เลยค่ะต้องเริ่มที่การฟังก่อนเสมอข้อมูลที่เจาะลึกมาเนี่ยระบุเลยนะคะว่าแม้แต่ผู้ที่เป็นเลิศทางด้านปัญญาที่สุดอย่างพระสารีบุตรท่านก็ยังต้องเริ่มต้นจากการฟังธรรมจากพระอัสสชิก่อนค่ะคือคุณจะมีบารมีสั่งสมมามากแค่ไหนยังไงก็จำเป็นต้องมีข้อมูลตั้งต้นหรือมีดัตเตอร์เบสเข้าไปในระบบก่อนเพื่อเป็นฐานในการแยกแยะความจริงค่ะโหอันนี้ท้าทายความเชื่อของคนยุคนี้มากเลยนะครับคือบางคนมักจะคิดว่าไม่ต้องอ่านตำราหรอกไม่ต้องศึกษาหรอกแค่ไปนั่งหลับตาทำสมาธิทำจิตให้มันนิ่งๆสงบเดี๋ยวปัญญามันก็ผุดขึ้นมาเองซึ่งมันขัดแย้งกับหลักฐานดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะใช่ครับ คือมันเหมือนอารมณ์แบบเราพยายามจะปรุงอาหารจานหรูระดับมิชลินสตาร์โดยที่เราไม่ยอมอ่านสูตรอาหาร ไม่เคยเรียนรู้เลยว่าไฟระดับไหนทำให้อาหารสุก ไม่เคยแม้แต่จะชิมรสชาติของวัตถุดิบแต่ละชนิดเลยครับ แต่อาศัยจินตนาการเอาเองตอนอยู่หน้าเตาว่า เดี๋ยวมันก็คงออกมาอร่อยเองแหละ อืมซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะมันจะเละเสียก่อน ถูกต้องครับ แล้วเรื่องนี้นำไปสู่คำถามสำคัญเลยครับว่าไอการที่เรามีข้อมูลจากการฟัง หรือสุตตมยปัญญาเนี่ยมันสำคัญต่อการปฏิบัติขั้นสูงยังไงครับสำคัญมากแบบขาดไม่ได้เลยค่ะ คือการมีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นเหมือนฐาน หรือเป็นแผนที่นำทาง เพื่อนำไปสู่การแยกแยะธาตุขันธ์รูปและนามค่ะ และถ้าเรามองไปไกลถึงเป้าหมายสูงสุดเลยนะคะ ปัญญาจากการฟังเบื้องต้นเหล่านี้ละค่ะคือสะพานเชื่อมไปสู่ปัญญาในระดับสูงของพระอริยบุคคลที่คัมภีร์เรียกว่าปฏิสัมภิทาสี่ค่ะ ปฏิสัมพิทาสี่หรอครับมันคืออะไรบ้างครับมันคือความแตกฉาน4ประการค่ะ ได้แก่ อัฏฐปฏิสัมพิทา คือความแตกฉานในผลหรือความหมาย ธรรมปฏิสัมพิทา ความแตกฉานในเหตุ นิรุตติปฏิสัมพิทา ความแตกฉานในภาษาและถ้อยคำ และปฏิภาณปฏิสัมพิทา คือความแตกฉานในปฏิภาณไหวพริบค่ะ โหฟังดูเป็นปัญญาที่รอบด้านมากเลยนะครับใช่ค่ะ ซึ่งความแตกฉานอย่างสมบูรณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีการสร้างฐานข้อมูลหรือ Database ที่ถูกต้องมาตั้งแต่ต้นจากการฟังค่ะ อืมชัดเจนมากครับ ทีนี้หลังจากที่เรามี Database จากการฟังแล้วเนี่ยเมื่อเราก้าวลงสนามปฏิบัติจริง เรามักจะได้ยินครูบาอาจารย์สั่งว่าให้กำหนดรู้รูปนามใช่ไหมครับ แต่คำว่ากำหนดรู้เนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆมันมีขั้นตอนอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ เราถึงจะเปลี่ยนความรู้จากความจำให้กลายเป็นความรู้แจ้งได้ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญเลย การกำหนดรู้ในที่นี้เนี่ยมันคือการทำกิจหรือทำหน้าที่ต่อความทุกข์ค่ะ ซึ่งในคัมภีร์เรียกว่ากระบวนการปริญญา3หรือ The Three ปริญญาค่ะ ปริญญา3ไม่ใช่ปริญญาตรีโทเอกใช่ไหมครับค่ะ คือเราต้องหาตัวมันให้เจอก่อนเลยว่า สภาวะที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าตอนนี้เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นรูปหรือเป็นนาม ดร.สุพียกตัวอย่างเรื่องผัสสะหรือการกระทบไว้น่าสนใจมากค่ะ ปัญญาต้องเข้าไปแยกแยะให้ชัดเจนว่า นี่คือผัสสะที่เกิดทางตานะ อาศัยจากขูวิญญาณ หรือนี่คือผัสสะที่เกิดทางหูนะ อาศัยโสตวิญญาณ พูดง่ายๆคือต้องระบุตัวสภาวะธรรมนั้นๆ ให้เจอตัวเป็นๆเสียก่อนค่ะ อ๋อ นึกภาพตามนะครับ การทำยาตะปริญญาเนี่ยมันเหมือนกระบวนการทำงานของนักสืบเลยครับ คือขั้นแรกนักสืบต้องตามหาตัวผู้ต้องสงสัยให้เจอตัวก่อน ไม่ใช่ไปเดินสอบสวนอากาศธาตุหรือมโนเอาเองว่าผู้ต้องสงสัยหน้าตาเป็นยังไง ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แต่แค่จับตัวผู้ต้องสงสัยได้มันยังไม่ปิดคดีนะคะ
แน่นอนครับ จับมาแล้วก็ต้องเค้นสอบสวนสิครับ ว่าตีรณปริญญาค่ะ มันคือการพิจารณาค่ะ หลังจากที่เราล็อกเป้าตัวสภาวะเจอในขั้นแรกแล้ว ปัญญาก็จะนำสภาวะนั้นมาเค้นสอบสวนเลยค่ะ โดยเอาความจริงไปทับลงไป ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากนะคะ ข้อมูลระบุว่าไม่ได้มีแค่หลักไตรลักษณ์อย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาแค่นั้นนะคะ อ้าวปกติเราจะได้ยินแค่นี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วมันมีมุมมองอื่นอีกเหรอครับ มีอีกเพียบเลยค่ะ ในคัมภีร์ขยายความมุมมองการพิจารณานี้ไว้ถึง 40 ประการเลยนะคะ เรียกว่าอาการ 40 ค่ะ โห40 ประการเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เพื่อให้ปัญญาได้เจาะดูสภาวะนั้นในหลาย ๆ มิติค่ะ เช่น พิจารณาให้เห็นว่า สภาวะเนี้ยมันเป็นเหมือนโรคภัย เป็นเหมือนหัวฝี เป็นเหมือนลูกศรที่ทิ่มแทง เป็นของแตกสลาย หรือเป็นของน่ากลัวค่ะ การพิจารณาด้วยมุมมองที่หลากหลายและลึกซึ้งแบบนี้ จะทำให้ปัญญาเห็นท่าแท้ของสภาวะนั้นอย่างหมดจดเลยค่ะ อุ้ยเหมือนลูกศรเลยเหรอครับ คือเอาหลักฐานทั้งหมดมากางให้จิตเห็นเลยว่า สภาวะธรรมที่เราหลงยึดมั่นถือมั่นรักนักรักหนามาตลอดเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือภัยคุกคาม มันคือหัวฝีที่รอวันแตก มันคือลูกศรที่เสียบแทงเราอยู่ พอจิตมันโดนเค้นสอบสวนด้วยอาการ 40 แบบนี้แล้วเนี่ยกลไกต่อไปมันก็จบที่การถอนรากถอนโคนเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กลไกนั้นพาเราเข้าสู่ขั้นที่ 3 ค่ะ คือปะหะนะปาริญญาค่ะ ขั้นนี้คือการละฉันทราคะค่ะ ปหณะปริญญาคือละยังไงครับทำลายมันทิ้งเหรอครับ ไม่ใช่การทำลายสภาวะทิ้งนะคะ กลไกการละตรงนี้ละเอียดอ่อนมาก สิ่งที่มันละคือความยินดี พอใจในสภาวะนั้นๆค่ะ ลองนึกภาพว่าถ้าเราไปจับก้อนถ่านที่ร้อนระอุมาตลอดเพราะคิดว่ามันคือทองคำแสนสวย ครับ แต่พอเราพิจารณาจนรู้ชัดเจนในขั้นที่ 2 แล้วว่าโอ้โหนี่มันคือฐานที่กำลังลุกไหม้และทำให้เรามือพอง มือเรามันจะสลัดก้อนถ่านนั้นทิ้งไปเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ จริงด้วยครับ จิตก็ทำงานแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อพิจารณาจนเห็นความจริงอย่างถ่องแท้ จิตจะถอนความพอใจออกไปเองทำให้ตัณหาหรือความอยากไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตค่ะ โหกระบวนการปริญญา3นี้มันรัดกุมมากเลยนะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ของนักปฏิบัตินะครับ ข้อผิดพลาดคลาสสิกที่เจอกันบ่อยสุดๆ คือ การข้ามขั้นครับ คือพอไปถึงสำนักปฏิบัติปุ๊บหลายคนพยายามจะละสิ่งต่างๆ ทันทีเลย คือพยายามจะทำปหานปริญญาให้ได้ ใช่ค่ะ จะละความโกรธจะละความฟุ้งซ่านให้ได้เดี๋ยวนั้นเลย ทั้งนี้ตัวเองยังไม่เคยแม้แต่จะทำยาตปะปริญญา หรือหาตัวสภาวะให้เจอเลยด้วยซ้ำอะครับ ไม่เคยเห็นเลยว่าสภาวะนั้นหน้าตาเป็นยังไง พอข้ามขั้นปุ๊บมันก็กลายเป็นการใช้อีโก้ไปกดข่มสภาวะ บังคับจิตให้อยู่นิ่งๆ ซึ่งมันไม่ได้สร้างปัญญาอะไรขึ้นมาเลย ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การข้ามขั้นแบบนั้นคือการเอาตัณหาไปทำงานแทนปัญญาค่ะทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราทำกระบวนการปริยา3อย่างถูกต้องและต่อเนื่อง จิตจะเดินทางผ่านสภาวะต่างๆ ไปตามลำดับ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่าลำดับปัญญายาณ อ๋อ แล้วพอมันทำงานต่อเนื่องปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่แผนที่เส้นทางของยาน 16 ใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ ปัญญาตัวเดิมนั่นแหละค่ะที่จะค่อยๆสะสมความแหลมคม และยกระดับการมองเห็นสภาวธรรมไปเรื่อยๆ ซึ่งเส้นทางการเติบโตนี้คัมภีร์วิสุทธิมรรคหรืออภิธรรมถสังคหะได้อธิบายไว้เป็นแผนที่ที่เรียกว่ายาน 16 ค่ะ แสดงว่ายาน 16 เนี่ย มันไม่ใช่บันได 16 ขั้น ที่เราต้องไปกระโดดข้ามทีละขั้นแบบแย่งส่วนกันใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือลำดับการมองเห็นที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆของปัญญาตัวเดิมค่ะ เริ่มตั้งแต่การที่ปัญญาสามารถแยกรูปแยกนามออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด ที่เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณค่ะ อ๋อ คือจากที่เมื่อก่อนเราเห็นทุกอย่างรวมเป็นตัวเราของเรา มันก็เริ่มแยกออกว่า อ๋อ อันนี้แค่รูปนะ อันนี้แค่นามนะ แบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ จากนั้นปัญญาก็จะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงว่ารูปนามเหล่านี้มันไม่ได้ลอยขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีเหตุปัจจัยให้เกิด เรียกว่าปัจจยปริคหายานค่ะ และเมื่อเห็นเหตุปัจจัยชัดเจน ปัญญาก็จะเริ่มเห็นกระบวนการที่มันเกิดขึ้น และดับไปต่อหน้าต่อตา เรียกว่าอุทยพพายานุสนญาณค่ะ ตรงอุทยพายานุสนญาณหรือการเห็นเกิดดับเนี่ย ผมได้ยินบ่อยมาก นักปฏิบัติหลายคนพอมองเห็นปุ๊บ รู้สึกตื่นเต้น คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้วแน่ๆ แต่จริงๆ มันยังไปต่อได้อีกใช่ไหมครับ
เพิ่งจะเริ่มต้นวิปัสสนาญาณอย่างแท้จริงเองค่ะเพราะถ้าจิตพิจารณาการเกิดดับไปเรื่อยๆจนปัญญาคมชัดขึ้นถึงขีดสุดมันจะก้าวข้ามฝั่งของการเกิดไปเลยค่ะแล้วไปโฟกัสเห็นแต่ความดับสลายเพียงอย่างเดียวเรียกว่าพังคามุปปัสสนาญาณค่ะ โฟกัสแต่ความดับสลายคือยังไงครับคือในสภาวะนี้เนี่ยจิตจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปหรือนามร่วงหล่นแตกสลายแล้วก็ดับวูบไปทั้งหมดเลยค่ะไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวเดี๋ยวนะครับถ้าปัญญามันเห็นแต่ความแตกดับสลายไปต่อหน้าต่อตาแบบนั้น มองไปทางไหนก็มีแต่ของที่พร้อมจะพังทลาย มันจะไม่สร้างความรู้สึกขดหู่หรือน่ากลัวอย่างรุนแรงเลยเหรอครับความรู้สึกนั้นแหละค่ะคือปฏิกิริยาธรรมชาติที่จะตามมาเลยและมันคือกลไกที่ผลักดันให้ปัญญาเข้าสู่ญาณถัดไปค่ะเมื่อจิตเห็นแต่ความพังทลายมันก็จะเริ่มเห็นว่าสังขารทั้งปวงเนี่ยเป็นของน่ากลัวเป็นภัยและเริ่มเห็นโทษของการมีอยู่ซึ่งตรงการเห็นโทษนี่แหละค่ะในคัมภีร์มีศัพท์บาลีที่อธิบายสภาวะนี้ไว้ชัดเจนเลยว่าอาทีนโวค่ะ อาทีนโวคำนี้เป็นรากศัพท์ของคำว่าอาทีนวานุปัสสนาญาณใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ อาทีนโวแปลว่าการมองเห็นโทษภัยค่ะ ปัญญาในขั้นนี้จะประจักษ์ชัดเลยว่า การเข้าไปยึดถือในรูปและนามเนี่ยมันเต็มไปด้วยโทษภัย ไม่ต่างอะไรกับการไปกอดรัดกองไฟที่กำลังลุกไหม้เลยค่ะ พอมันเห็นเป็นกองไฟแล้วยังไงต่อครับ เมื่อจิตเห็นอัตทินโวอย่างสมบูรณ์ มันก็จะนำไปสู่ความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดี เรียกว่านิพพิทายานค่ะ และเมื่อเบื่อหน่ายถึงที่สุด ก็จะเกิดความรู้สึกอยากจะสลัดตัวเองออกไปให้พ้นจากสภาวะเหล่านี้ค่ะ มันฟีลแบบจิตมันกำลังดิ้นรนพยายามจะดีดตัวเองออกจากระบบเลยนะครับเนี่ยแต่ถ้าจิตมันยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความเบื่อหน่าย หรือความอยากจะหนีเนี่ยมันก็ยังมีความกระเพื่อมอยู่ สภาวะแบบนี้ไม่น่าจะพร้อมก้าวข้ามไปสู่ความหลุดพ้นได้หรือเปล่าครับ เป็นการวิเคราะห์ที่แม่นยำมากค่ะ เพราะตราบใดที่จิตยังมีความดิ้นรนอยากจะหนี มันก็ยังไม่เป็นกลางค่ะ ปัญญาจึงต้องทำหน้าที่พิจารณาสังขารเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งจิตเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง และปรับสมดุลเข้าสู่ความเป็นกลางอย่างสมบูรณ์ค่ะ คือไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่หวาดกลัวและไม่อยากหนีอีกต่อไป สภาวะนี้เรียกว่าสังขารุเปกขายานค่ะ สังขารุปเปกขายานคือวางเฉยต่อสังขารได้แล้ว ใช่ค่ะ ซึ่งถือเป็นปัญญาขั้นสูงสุดในโลกิยญาณเลยนะคะ ที่มันรวมเอาความสมดุลทั้งหมดเพื่อเตรียมพร้อมเป็นฐาน ให้จิตกระโดดข้ามฝั่งไปสู่พระนิพพานค่ะ โอ้และตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆพอเรากางแผนที่ยานทั้งหมดออกมาดูเนี่ยมันทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ชื่อยานต่างๆ ที่มีมากมายถึง16ยานหรือบางคัมภีร์ก็บอกว่ามี44ยานหรือ73ยานเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็คือตัวปัญญาตัวเดียวกันนั่นแหละครับที่เดินทางและเปลี่ยนมุมมองไปตามสภาวธรรม ใช่เลยค่ะ เหมือนคนเดินขึ้นภูเขาอะครับ ตอนอยู่ตีนเขาก็อธิบายวิวแบบหนึ่งพอปีนสูงขึ้นไปวิวเปลี่ยนไป เจอหมอกเจอหน้าผาก็อธิบายวิวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามระดับความสูง ไม่ใช่การสะสมเหรียญตราไปทีละอัน เพื่อเอามาอวดกันว่าฉันได้ยานข้อนี้แล้วนะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆเลยค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ย้ำกับผู้ฟังเลยนะคะว่า เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งท่องชื่อยานเหล่านี้เวลาปฏิบัติเลยค่ะ เพราะตอนปฏิบัติจริง สภาวะมันไม่ได้มีป้ายชื่อแปะมาบอกเราใช่ไหมครับว่า สวัสดีจ้าฉันคือยานที่4นะ ใช่ค่ะ มันไม่มีป้ายบอกเลยค่ะ อ้าวแต่ถ้าเราไม่ต้องท่องจำชื่อยานตอนหลับตาปฏิบัติ แล้วการที่เราต้องมาศึกษาฟังบรรยาย หรือรวบรวม Database ทฤษฎีเหล่านี้อย่างละเอียดตั้งแต่ต้นเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเวลาลงสนามจริงครับ ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้อมูลพวกนี้คือ มันทำหน้าที่เป็นแผนที่รักษาความปลอดภัยให้กับจิตเราค่ะ แผนที่รักษาความปลอดภัยยังไงครับ ลองนึกดูนะคะว่าถ้านักปฏิบัติพิจารณาไปจนถึงจุดที่จิตเห็นความดับสลาย หรือรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงเมื่อเห็นโทษภัยในขั้นอทินโวเนี่ยถ้าคนคนนั้นไม่มีข้อมูลมาก่อนเลย เขาอาจจะช็อก คิดว่าตัวเองกำลังเสียสติ หรือคิดว่าปฏิบัติผิดทางจนธาตุไฟแตกแล้วก็เลิกปฏิบัติไปเลยนะคะ โอ้จริงด้วยครับ คือตกใจกลัวไปเองเพราะสภาวะมันรุนแรงมาก ใช่ค่ะ แต่ถ้าเคยสะสม Database มาก่อน ปัญญาพื้นฐานนี้จะคอยกระซิบเตือนสติว่า สภาวะความน่ากลัวหรืออทินโวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของการเดินทางนะ มันคือเครื่องหมายว่าปัญญากำลังทำงานอย่างถูกต้อง เราก็แค่ถอยกลับมาตั้งหลัก
แล้วกำหนดรู้ด้วยความเป็นกลางต่อไปค่ะ อ๋อ คือการมีข้อมูลเป๊ะๆเนี่ย มันช่วยประคองไม่ให้เราตื่นตระหนก และไม่ให้เอาตัณหาหรือความกังวล ไปขวางกระบวนการทางธรรมชาติของปัญญานี่เอง ถูกต้องเลยค่ะ คือการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้เนี่ยถือเป็นการรื้อถอนและวางรากฐานการปฏิบัติใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จากที่เราเริ่มต้นด้วยความมืดบอด มัวแต่อยากได้ญาณก็เปลี่ยนทิศทางมาโฟกัสที่การทำปริญญา3หาตัวสภาวะให้เจอด้วยญาตะปริญญา แล้วก็เค้นพิจารณามันตามความเป็นจริง เมื่อเหตุปัจจัยครบถ้วน ปัญญามันก็จะจัดการยกระดับตัวมันเองไปตามเส้นทางของแผนที่ยาน16เอง โดยที่เราไม่ต้องไปออกแรงผลักดันอะไรเลย และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้าด้วยกันนะคะ มันมีความคิดหนึ่งที่น่าสนใจ และอยากจะฝากให้ทุกท่านลองกระตุกต่อมคิดดูค่ะ ครับผม คือถ้าปัญญามันเริ่มต้นจากการฟัง และพัฒนาไปสู่การเห็นแจ้งเนี่ย บางทีนะคะ ความรู้สึกอึดอัด หมุดหงิดเวลาเรานั่งสมาธิ แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ก้าวหน้าเลย อาจจะไม่ได้เป็นเพราะเราไม่มีบุญบารมีหรอกค่ะ อ้าว แล้วเป็นเพราะอะไรล่ะครับ แต่เป็นเพราะเรายังฟังและรวบรวม Database ของสภาวะธรรมมาไม่พอหรือเปล่าคะ การยอมถอยกลับมาเริ่มต้นที่การฟัง ศึกษาให้เข้าใจจริงๆ อาจจะเป็นทางลัดที่เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดของการปฏิบัติก็เป็นได้ค่ะ โอ้โห เป็นมุมมองที่คมคายมากครับ บางทีเราแค่ Database ไม่พอจริงๆ สำหรับผู้ฟังที่ชื่นชอบการเจาะลึกข้อมูลแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกันกด subscribe กด like และกดแชร์สิ่งดีๆ นี้ เพื่อเป็นการส่งต่อความรู้ที่ถูกต้อง ให้เป็นแผนที่นำทางแก่ผู้อื่นด้วยนะครับ และสำหรับทุกท่านที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะกลับไปสะสม Database ของตัวเองให้แน่นขึ้นนะคะ ขอเชิญชวนผู้ฟังทุกท่านคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คลิป YouTube นี้เลยครับ เพื่อเข้าไปฟังรายละเอียดการบรรยายฉบับสมบูรณ์ของดร.สุพีทุมทองครับ ขอย้ำกับคนฟังเลยนะคะว่า การบรรยายในคลิปเต็มนั้นมีอรรถรสมากๆค่ะ น่าติดตามสุดๆ และที่สำคัญคือ คุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการแปลและความหมายของภาษาบาลีด้วยนะคะ ซึ่งแม้ว่าเป็นผู้ที่ไม่รู้ภาษาบาลีมาก่อน ก็สามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งแน่นอนค่ะ ใครอยากปฏิบัติไม่หลงทางต้องเข้าไปฟังเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เวลาสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราหมดลงแล้ว กลับไปสร้างเหตุแห่งปัญญาด้วยการฟังกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ